คาปิบาร่าพี่เชอร์อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ทำเครื่องบินทำอะไรคะ เที่ยวเครื่องบินเหรอไปไหนกันเนี่ย จับมือน้องขึ้นเครื่องบินเหรอคะ ใช่ค่ะ โอเคมันสูงไหมคะเนี่ยสูง ไม่ได้เหรอ ขึ้นไหวไหม ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็หล่น ตายแล้วก็จะถึงเด็กๆต้องเป็นลมแน่เลย มาอุ้มอุ้ม เด็กๆสู้ๆนะ อุ้มอุ้ม ใกล้ถึงแล้วเร็วอันนี้เรามาลำที่สองตอนแรกมีลำนู้นลำแรกมาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าฮายนั่งไหนคะโอเค เดี๋ยวรอเขาเสิร์ฟ รอเครื่องดื่มแป๊บนึงนะคะ โอเคไหม มิมี่พี่ ได้ ชา แล้วค่ะแม่หน้าตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ พี่ชาขา ค่ะ now where we are baby baby now where we are in the airplane yes ไปสำรวจแล้วเหรออยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้เลยนะคะ แม่นี้ทำไรแม่ข้างหลังน่ะข้างหลังนี่คือ เป็นแอร์ค่ะ แม่ข้างหลังมันคืออะไร มันคือห้องน้ำขับมาดูข้างหน้าเร็วลูกเร็วเชิญมาทางนี้ค่ะเชิญมาทางนี้ค่ะมาจ้าข้างหน้าเป็นสีอะไรคะลูก โอ้โห น่านั่งมากเลยมัมมี่ชอบสีแดงมากๆเลย อะไรอ่ะ มัมมี่ชอบค่ะ พี่เชอร์ดูนี่นะคะ ที่นั่งอันเนี้ยเขาหันหลังให้กันใช่ไหม แต่ถ้าฝั่งนี้นะคะหันหน้าคุยกันแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าเรามาเป็นแฟมิลี่เราต้องนั่งยังไงคะ ไม่เธอ นั่งแบบไหนคะแฟมิลี่นั่งแบบไหนคะ นั่งแบบนี้ใช่ไหม โอเค โอเค พี่มิมี่จะรถขึ้นไม่จอดแล้วค่ะ มองหน้าแม่เร็ว ยิ้มเด็กๆใช่มันเป็นเบาะพี่น้องค่ะเอาใช่อ้าว อันนี้แม่ว่ามันน่าจะใช่มันถูกต้องค่ะเอาลงมาวางได้โอเค ได้เลย ใช่ค่ะอ้าวเด็กๆพี่น้องนั่งด้วยกันค่ะ พี่น้องหันมามองแม่หน่อยเร็ว อะไรคะ ๆไปไหนแล้วเนี่ยตรงนี้เบาะสีแดงสวยจังเลยเอ้าตรงนี้ก็ถึงประตูแล้วค่ะ ประตูทางออกวิวดีมากเลยค่ะพี่เชอร์ขาดูทางนู้นสิอากาศดีมากใช่ค่ะพี่เชอร์อยู่ตรงนี้ค่ะแล้วส่องดูตรงนี้ค่ะบอกโอ้ยมันวิวดีมากเลยใช่ไหมเด็กๆระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตรงห้องที่เขาขับเครื่องบินกัน แต่พี่เชอร์รอก่อนตอนนี้คนเยอะอยู่รอเขาออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมามีพาเข้าไปโอเคไหมพี่เชอร์เครื่องดื่มมามีได้แล้วมาเร็วโอเคมีกระโน่เย็นติดหลอดให้ด้วยค่ะเด็กๆมาเร็วมาริกาโน่แม่คอฟฟี่วอลใช่ค่ะต่อไปนั่งดื่มตรงไหนดีนะนั่งตรงนี้ดีกว่านี่มาดูตรงนี้นะคะ เราก็จะดูวิวได้นี่ไงเร็วเครื่องบินจะออกแล้วนี่ขึ้นมาเปิดเองเร็วอยากเปิด อยากดื้อไง ใช่อยากจะเปิดเอง มิมิ เหมือนเอาลิงขึ้นเลยนี่เราอยู่ในห้องเครื่องบินแล้วนะจ๊ะเด็กๆที่ไปขับเครื่องบินให้มัมมี่หน่อยขาถึงยางขึ้นไปได้ไหมอ้าวจริงเหรอ
เป็นยังไงอ่ะ ขอเต็มถึงเลย เขาไม่ได้ใช้ขานะเขาใช้แค่มือบังคับพวงมาลัยเฉยๆจับยังไงคะโอเคมิมี่จับยังไงคะทำได้ไหมโอ๊ยเกือบถึงแล้วค่ะเอาไว้ โยกใหญ่เลยเชือกก็โยกอ่ะ โอ้โหขับฐานมีปุ่มเยอะมากเลยเห็นพวงมาลัยไหมมันไปคู่กันเห็นไหมคะเห็นไหมเวลาที่หมุนน่ะข้างหนึ่งมันก็อีกข้างหนึ่งก็หมุนตามใช่ไหมแต่น้องไม่มีแรงหรอกก็มามีนั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมามีช่วยตรงนี้โอเคไหมท่าดีจังตูดเป็นไรตูดอ่ะ ตูดอันนี้เป็นอะไรเนี่ยตัวนี้ทำอะไรเนี่ยนี่ทำอะไร มิ มีหลายปุ่มมากเลยลูกหนูอยากขับเครื่องบินไหมตอนโตอ่ะ ค่ะ มันยากมากเลยรู้ไหมลูก ทำไมอ่ะ หนูไม่ต้องขับหรอกเครื่องบินน่ะหนูเป็นกระเป๋ารถเครื่องบินพอละกระเป๋าเครื่องบินพอโอเคไหม ทำไม ไปอยู่ข้างหลังเครื่องบินเป็นกระเป๋าเครื่องบินได้ไหมเป็นได้ไหมเป็นกระเป๋าเครื่องบินไหมโอเคปะโอเคไหมบอกแม่ดิ โอเค โอเค เป็นกระเป๋าเครื่องบินนะเล่นใหญ่มาก ถ้าดึงลงมาแล้วบอกมันจะไอ้นี่เหรอ เนี่ยมีเขาเล่นด้วย อ๋อ ป๊าอย่าหนูทำไมอย่า ทะเลาะกันทำไมอ่ะ เครื่องจะขึ้นแล้วนะคะไปแล้วกันบิช อ้าวเครื่องบินจะขึ้นแล้วเลยพี่เชอดึงมาช่วยสิ ทำเหมือนขับเป็นอ่ะเหมือนเคยเข้าไปเรียนอ่ะ ไม่เครื่องบิน เดี๋ยวป๊าจะสอนทำให้ดีนะมาครับจับ จับสิลูกจับตาป๊าไงโอเค เอาเครื่องบินจะขึ้นแล้วนะครับ เอาเร็วค่ะอุ้ยอุ้ยพี่มี่จับป๊าไว้เดี๋ยวรอนเร็วจับไว้ต้องมีจะออกเร็วพี่มี่จับป๊าไว้ต้องมีจะออกเร็วโอเค ลงมา นี่ก็ทำเสียงตามตำอ่ะ ใช่ครับ นู่นน่ะคนนู้นน่ะทำมิมี่ทำอะไรมี่อุ้ยจิขึ้นมิมี่นี่ทำอะไรคะขึ้นมีดอกยังคะโอเคเฮ้ยเครื่องบินมันขยับได้ด้วยอ่ะตายแล้วใครกดปุ่มอะไรเนี่ยใครกดปุ่มอะไรผิดหรือเปล่าอุ้ยมีหัวด้วยอ่ะทำไงเนี่ยถ้าเครื่องบินมันออกแล้วทำยังไงเราลงไม่ได้นะเด็กๆทำไงดี ขบวนนี้ออกไปแล้ว มีไม่กลัวไหมมีแล้วครับอารมณ์ไม่ดีแล้ว